ท่วงทีด้วยนะคะส่วนที่จังหวัดนครนายกเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงค่ะปริมาณ
ค่ะเกิดแรงลมอย่างหนักนะคะพัดมาคุณตาบอกว่าเหมือนกับในหนังค่ะสังกะสีแล้วก็ต้นไม้เนี่ยหักโค่นทุกคนต้องอยู่ในบ้านจนกระทั่งประมาณเที่ยงคืนนะคะเหตุการณ์ก็สงบลงคุณตาก็เลยออกมาดูในพื้นที่ว่ามีอะไรได้รับความเสียหายบ้างนะคะจนถึงขณะนี้ค่ะไฟฟ้าและน้ำประปาในพื้นที่ก็ยังดับประชาชนได้รับความเดือดร้อนตั้งแต่อยู่ตรงจุดนี้เวลา 8 นาฬิกาจนถึงขณะนี้นะคะจะมีฝนตกปล่อยๆสลับหยุดนิ่งค่ะซึ่งต้องบอกว่าพายุโนอื่นนะคะอ่อนกำลังลงแล้วและ